ผมลงซูเปอร์สตาร์ชาเลนจ์ครับก็เป็นรายการที่ใบแพงสุดของซีรีส์นี้ก็จริงๆตอนแรกบัสเป็น1 บุลเลตแบบมีท็อปแพร์สควีนเจอเซต6 A63 แล้วผมบอกไม่ได้มันริเวอร์อะไรเงี้ยก็เมื่อกี้ดีไซน์ที่แม็กซ์เลดเพราะว่าเหมือนมันใกล้เข้าเนี่ยประมาณนี้แล้วเราคิดว่าแสกประมาณ25บิ๊กไบล์ในสเตจนี้ที่มันมีไอเซมเข้ามาเกี่ยวเล่นค่อนข้างโอเคโชคดีครับได้ดับอัพมาแล้วก็ได้กินพอร์ตอีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ600,000 กว่าเชฟก็ประมาณ average ครับผมกับเพื่อนผมเจสันน่าจะเป็นเอเชีย2 คนแล้วมีคนสิงคโปร์อีกคนจริงๆอันนี้น่าจะเป็น 25,000 ที่1โหดที่สุดตั้งแต่APT เคยจัดมานะปกติก็อาจจะแบบมี mixture ของคนที่เป็นแบบคนที่ไม่ได้เล่นเป็นอาชีพมากหรือว่าเป็นคนที่แบบอาจจะไม่ใช่เป็นโปรแบบตัวท็อปของโลกเท่านี้อะไรเงี้ยนี่คือมาจากยุโรปซะเยอะเลยแล้วก็แต่ละคนนี่คืออาจจะไม่ได้แบบชื่อดังในหมู่คนไทยเราแต่บางคนนี่คือเก่งมากนะครับออนไลน์คือแบบดังมากคือแบบสำหรับในหมู่คนที่เล่นด้วยกันคือรู้ว่าเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะทำให้ดีสุดแล้วกันนะฝากเชียร์ด้วยคือจริงๆรายการนี้ผมยังไม่เคยแคสเลยนะตั้งแต่ผมเล่นAPT มาก็กำลังคิดว่าเธอวันนี้แคสได้ก็แล้วก็เป็นแบ็กเดย์ 2ได้ก็น่าจะดีครับอีก2 คน ITM ครับอีก2 คน ITM มี3 คนน้อยกว่าเราก็พรุ่งนี้เขา2 คนน่าจะเป็นบลายก่อนเราก็เหมือนยังไม่ ITM เลยแต่เหมือนเขาจบก่อนแต่พรุ่งนี้เรากลับมาแล้วแบบ10,000-20,000ผมตอนแรกกับมีชิปลีดแล้วแต่ว่าเหมือนแบบผมไม่ค่อยชนะสักตาหลังจากที่แบบพยายามเพรสเชอร์อะไรอย่างงี้มีบลัฟไม่ดี2 ตาข้างเหนือวันนี้ก็เดี๋ยวกลับมา992,000 ก็ยังมีเกิน average ครับก็เดี๋ยวมันมีช็อตแตกอยู่2 คนนอกกับเรา3 คนก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝากเจอด้วยครับRiver. Set the base. Lines and after, please. ตอนนี้ก็กำลังจะไปลง NL Hold'em Freeze Out นะฮะ ก็เป็นการแข่งขันแบบตกแล้วตกเลย วันนี้ก็น่าจะเป็นรายการสุดท้ายของผมแล้วเขาเรียกว่ารายการพาข้ามรายการนี้อาจจะพาข้ามนะฮะข้ามขึ้นมาแดนเขียวนะฮะแดนอากาศสดใสเดี๋ยวเราก็มาลองดูกันว่าผลจะเป็นยังไงครับผม Superstar challenge less than 2 minutes. แฮนด์เมื่อกี้นะฮะกำลังร้อนๆกรุ่นๆก็แฟลตบัตทอนนะครับ UTG เปิดของแฟลตบัตทอนควีน10ซูทนะครับมันดีฟอยู่ไม่อยากทีเบตโดนโฟเบตแล้วมันอดเล่นนะครับก็แฟลตไปแล้วก็มีสมอลบายแฟลตมาด้วยบอร์ดเป็นควีน8 8
เช็คมาถึงผมก็ลองเบ็ดเบาๆไปประมาณ1 ส่วน Alright, calling tournament players. 1 ส่วน 4 Holding freeze out. ทีนี้ Freeze starting Big in Buy เขาก็ 5 เรท minutes. 4x ครับ UTG ก็ 4 ใบ เทิร์นเป็น A ไม่เกี่ยว A ไม่มีแบ็กดอฟัดเขาก็ยิงอีกประมาณฮาฟผมก็คออีกทีหนึงนะครับ ดูทรงแล้วยังไงริเวอร์เขาก็แจมอันนี้ผมว่าน่าจะเล่นไม่ดีนะ ผมคอเทิร์นไปแล้วก็ริเวอร์เขาก็แจมจริงๆนะครับริเวอร์เบิ้ล A จริงๆผมไม่ได้คิดว่าเขามี A อยู่แล้วเขาแจมก็คือเขาก็เล่นเปอร์เซ็นต์เป็น8แล้วแหละเพราะว่าโอกาสผมมี A มันก็น้อยนะฮะที่ผมจะแบบคอเช็คเลสฟอบด้วย A อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยให้เครดิตเขาที่เขาเช็คเลสแล้วก็ทรีเบโรแจมตรงนี้นะครับก็หมอบไปนะฮะทีมของเราก็มี 15,000 นะครับลุยต่อครับเบรกนี้สุดยอดฮะตอนนี้เรามี 20,000 เบรกที่แล้วนะฮะตอนนี้ขึ้นมามีประมาณ 90,000 กว่านะฮะแต่ก็ยังอีกเยอะครับมันเพิ่งกำลังจะปิดเรทดิจิสเองนะฮะมันยังไม่ได้ใกล้เคียงกับจะไฟนอลอะไรนะฮะรอดูกันต่อไปนะฮะ let's go ก็สแต็กเรามีประมาณ 20 กว่าบิ๊กบายนะฮะ เราก็โอเพนไปจากไฮแจ็คแล้วก็โดนคัทออฟนะฮะเขาทริเบตแจมประมาณ 20 บิ๊กบายมา ตอนนี้เหลือประมาณ 3 turbo left นะครับ เขาเรียกว่าตอนนี้สายออกซิเจนเต็มตัว รู้เอาจริงแล้วรู้คนนี้นิดพอเมื่อกี้ก็มี UTG เปิดมานะครับเป็นคนลอนดอนแล้วผมก็เหลือประมาณ1บิ๊กบายครึ่งนะฮะเรา A6 ซูทหัวใจแล้วก็คอไปนะครับแล้วก็มีบิ๊กบายคอมาด้วยบิ๊กบายนี่น่าจะเป็นโปรนะน่าจะเป็นโปรแล้วก็ฟลอปเป็นอะไร3 4 4อะไรไม่รู้อ่ะเขาก็เช็คกันแต่ฟอร์ดมีขับดอด้วยมีดอกจิกนะครับแล้วก็เทิร์นเป็น Open End ของผมนะ เป็น 3-4-5 มั้ง3-4-5 นะครับ ฝรั่งที่โปรที่บิ๊กไบเขาก็เบ็ด แล้วก็คนที่ UG เขาก็คอริเวอร์เป็น 2 แต่ว่าเราติดสเตจ6 แต่ว่าเป็น 2 ที่ complete ฝัดนะครับ complete ฝัด3 ใบ แล้วก็ฝรั่งแล้วก็ที่โปรที่บิ๊กไบเขาเช็ค แล้วก็คนที่เปิด UG อ่ะเขาก็เบ็ด 20,000 ตอนนั้นเนี่ย เอาจริงผมถือ 6 อ่ะ เป็นสเตจบนนะผมไม่ได้ดีใจนะเพราะรู้สึกว่าคนที่เปิดที่ UTG อ่ะเขาค่อนข้างระวังตัวมากที่เล่นมาผมเห็นเขาแบบ2 คู่เขาใช้ไทม์แบงค์คิดอยู่นั่นอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างแบบระวังตัวแต่ว่าตอนเนี้ยบอร์ดมัน2 3 4 5เนี่ยเขามีสเตตจาก A ก็จริงแต่ว่าเขาน่าจะกลัว6จากบิ๊กไบเหมือนกันบิ๊กไบก็มี6เยอะแล้วก็โปรนี่ก็น่าจะมี6ได้อะไรเงี้ยหรือว่าเขาน่าจะกลัวฝัดอะไรเงี้ยเขาอาจจะเช็คแบ็คlow state ก็คือ A state เขาอาจจะเช็คแบ็คผมเลยคิดว่าเขาเบ็ดตรงเนี้ยมีโอกาสสูงที่เขาจะมีฝัดนะฮะผมก็เลยคิดว่าโอกาสเขามีฝัดค่อนข้างสูงแล้วก็นั่นแหละเขาเปิดมาก็มีฝัดจริงๆนะเป็น King Queen ดอกจิกนะฮะเราก็สเตจ6เสร็จบนก็แพ้ไปครับตกรอบครับเล่นรายการฟรีสเอาครับก็คือรีบายไม่ได้ครับได้แค่ชีวิตเดียวชิปเฉลี่ย 300,000 มีอยู่ 450,000 ครับตอนนี้ก็เข้าไฟนอลแล้วครับ
start tomorrow. I think I'm gonna make the final team for the main event. Okay, thank you, and see you tomorrow. See you tomorrow. 수고했어. Thank you.ได้ที่ 2 นะครับ ก็ยังหาแชมป์แรกไม่เจอแต่ว่าได้ที่ 2 ทางนี้ก็ได้มาประมาณ 450,000 เปโซครับ ก็เล่นต่อจากเมื่อวานครับ เหลือ 2 คนเฮดอัพกันเขามีชิปประมาณ 2 ล้าน ผมมีล้านนึงครับ เมื่อคืนก็แข่งกันไม่จบนะครับ พอดีมันเกินเวลาเขาก็เลยยกมาต่อวันนี้ครับ ก็เป็นคนเกาหลีครับ ก็เล่นเก่งเลยครับเมนอีเวนต์ก็ตกที่ 28 ครับ ก็แอบหวังว่าเมนจะเข้าลึกกว่านี้ครับแต่ว่าก็โอเคแล้วครับ If you're not friends or family, I need you to be out of this room. Okay, so 23 players in the team. One วันนี้เล่นซิงเกิลเดย์ไฮโรลเลอร์ครับค่อนข้างพอใจนะครับถือว่าโอเคแล้วครับแต่ก็แอบเสียดายที่แบบอดถ้วย2 รอบกองเชียร์เขาเยอะมากครับส่งเสียงดังก็ต้องพยายามโฟกัสให้อยู่ในเกมของเราครับคนนี้ก็เล่นดีครับเก่งเลยครับ Can I call อะไรอ่ะเดี๋ยวก็ พี่ไม่มีอะไรเลยพี่ไม่มีแอร์แบบแอร์สุด We got a champion from Thailand, Tanaka. Please now give applause, guys. สวัสดีนะครับผมชื่อทีมนะครับมา APT ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับมากับเพื่อนชื่อเกรกนะครับพอดีดูติดตามเทนน่าตักอยู่ใน YouTube ก็เลยอยากเล่นก็เลยลองบินกันมาครับจริงๆก็สนุกมากครับพี่แล้วก็จริงๆก็รันดีมากๆหลายๆครั้งด้วยตอนเข้าไฟนอล9 คนสุดท้ายมีคนไทย5 คนนะครับแล้วก็คนไทยก็ตกตามมาครับสุดท้ายก็เหลือกับพี่สุขุมอีก2 คนครับสุดท้ายโชคดีที่ชนะพี่เขามาได้ครับพี่เขาก็เก่งมากๆดีใจมากครับตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมาถึงได้ถ้วยด้วยครับ เอาละครับจบทริปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับกวางนะครับผมก็วันนี้ทริปนี้เนี่ยแข่งไปทั้งหมด4 รายการด้วยกันนะครับมีFreeze Out 1 รายการนะครับมี Turbo Double Stack 1 รายการมี No Limit Hold'em 1 รายการแล้วก็จบท้ายด้วย Hyper Turbo Double Stack นะครับรวมเป็น4 รายการด้วยกันนะครับผมทริปนี้นะฮะก็รายการอื่นตกรอบหมดเลยครับแต่ว่ามีอยู่1 รายการครับที่ประสบความสำเร็จนะครับผมก็ได้แชมเปี้ยนมาก็คือTurbo Double Stack นะครับผมเป็นรายการที่เหมือนเป็นรายการถนัดมั้งติด Final Table ทุกปีนะครับผมจนกระทั่งปีนี้ในที่สุดก็ขึ้นไปถึงแชมป์จนได้นะครับ เล่นทั้งหมด 3 วันนะฮะวันที่ 7 ลง Super Hyper Turbo ครับ
9,000 แล้วก็ตกไม่ได้อะไรแล้วก็วันที่ 8 ครับผมเล่นไปทั้งหมด 3 รายการแต่เล่นทั้งหมด 5 บุลเลตผมเล่นMystery Bounty 5B 1 รอบตกอันสุดท้ายเป็น Super Hyper Turbo ได้ที่ 3ไงครับผมแล้วก็มาวันนี้ฮะเล่น Hyper Turbo ตกแล้วก็ Super Hyper ตกครับผมก็เท่ากับมาครั้งนี้ก็แบบภูมิใจในตัวเองอยู่ครับผมมาครั้งนี้ก็ได้เข้าที่ 3 ครับผม ค่ะสำหรับ APT ที่มะนิลาในรอบนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นผลงานที่หวานพอใจมากที่สุดเลยตั้งแต่เคยแข่ง APT มานะคะ เพราะว่าคือโอเคเรามาแข่ง APT ทั้งหมด 5 ครั้งเข้า Final Table ทั้งหมด 4 ครั้งนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 ก็ถือว่าจบตำแหน่งที่ 2 ดีที่สุดแล้วกับ Women's Event ที่หวานแบบค่อนข้างมีความกลัวอยู่มากๆ เราก็ไม่เคยเอาชนะได้เลยค่ะ เล่นไป5ทัวร์นาเมนต์ได้ ITM 3ทัวร์นาเมนต์ครับก็จะมี Main Event ได้ ITM แล้วก็โซเดียก ITM แล้วก็มีเทอร์โบวันแรกที่มาถึงเลยเนี่ยเป็นเทอร์โบก็ ITM มี 3 ตัวแล้วก็ไม่ได้ 2 อันก็คือเป็นโนลิบิทโฮเดมธรรมดาอันหนึ่งแล้วก็อันไฮโรลเลอร์เมื่อสักครู่ทั้ง 2 อันนี้ตกประมาณแบบอีก 3 คนจะ ITM ตกแบบเกือบบับเบิลทั้งคู่ครับลงไฮโรลเลอร์ไปรอบหนึ่งแล้วก็ลงไซด์อีเวนต์พวกแบบSunday Super Stack อะไรเงี้ยแล้วก็ลงที่สนุกสุดที่รอบไปแล้วเคยลองแล้วคือทีมอีเวนต์แล้วรอบที่นี้ทีมอีเวนต์อ่ะผมไม่ได้ตั้งใจมาลงด้วยตอนแรกจะเข้ามาเชียร์ท็อปแท็บแล้ววันนั้นผมก็เดินเข้ามาแล้วพอดีเจอกับแมทเพื่อนคุณนัทก็รู้จักกันเขาก็ชวนผมเล่นทีมอีเวนต์ก็เลยเล่นก็นั่งเล่นเฉยๆแล้วครับสลับกันไปสลับกันมาเล่นเฮฮาแหละเล่นเฮฮาเล่นไปเล่นมาลึกเฉยเลยดีฟทั้งคู่เลยแล้วก็สุดท้ายก็เข้า Final Table ที่นี่เนี่ย5รายการนะมี National Cup Bust มี Mystery Bounty ได้ที่ 14 Sunday Super Stack ได้ที่ 3 High Roller Ultra Stack 2 Day Bust แล้วก็ Turbo Double Stack ก็ Bust ไปครับก็ถือว่าโอเคนะเล่น5รายการ ITM ไป 2 แล้วก็ Final Table อีก 1 ขาดอย่างเดียวเลยคือไม่มีแชมป์มาดิโอ้โหเซ็งเลยโดยรวมแล้วก็ขาดทุนนิดหน่อยเป็นรายการเดียวที่ไม่ค่อยได้รางวัลใหญ่ๆอะไรเลยก็คือมี ITM บ้าง 2-3 รายการแต่ว่าผลงานดีที่สุดก็คือเกือบได้ถ้วยผลงานดีที่สุดได้ที่ 2 ครับ Super Hyper Turbo ใช่เกือบได้ถ้วยแล้วไพ่นำมาด้วยแต่ว่าโดนแซงครับเสียใจอยากได้ถ้วยไปประดับคาเฟ่ มีลงฟรีดเอาท์ไป 2 ทีลงฟรีดเอาท์ลงเทอร์โบแล้วก็ลงเมนอีเวนต์ครับก็คือประมาณ4อีเวนต์นะฮะก็แคชไปเด็ดเท่าไหร่แล้วผมเท่าไหร่0 กลับบ้านมือเปล่าครับก็สำหรับทริปนี้นะคะทีมสตาร์ก็โชว์ลีลากันมากมายโดยเฉพาะคุณกวางนะคะเขาไม่ใช่กวาง AB นะเขาเป็นกวาง AA แล้วตอนนี้เราก็มีโทรฟี่ด้วยก็ยินดีกับพี่ชายสุดที่รักด้วยนะคะก็ถือว่าทีมสตาร์โชว์ผลงานได้ท็อปฟอร์มตลอดค่ะทำให้แฟนๆรายการทีนตักได้เห็นแล้วก็มีกำลังใจในการติดตามกีฬาโป๊กเกอร์แล้วก็เชียร์ทีมสตาร์ต่อไปค่ะดีใจด้วยนะคะพี่กวางก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่กวางด้วยนะครับที่ได้แชมป์เทอร์โบก็ผมรู้ว่าพี่กวางเป็นคนที่มีแพชชั่นกับเกมมากนะครับไม่แพ้คนไหนในทีมสตาร์แล้วก็พี่กวางเนี่ยเป็นคนที่อดทนเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอแล้วก็รักโป๊กเกอร์จริงๆมองสายตาเขาว่าเราก็รู้แล้วว่าเขารักโป๊กเกอร์จริงๆแล้วก็วันนี้มันมาถึงแล้วแชมป์แรกของพี่กวางแล้วผมเชื่อว่าไม่ใช่แชมป์สุดท้ายในชีวิตของพี่กวางเนี่ยนอกจากการเป็นนักร้องนอกจากการเป็นนักดำน้ำนี่แหละคือนักโป๊กเกอร์อีกอย่างหนึ่งที่พี่กวางจะทำได้ดีไม่แพ้กับการดำน้ำแล้วก็แพ้ร้องเพลงเลยผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับก็ดีใจนะที่ทีมสตาร์เนี่ยทำผลงานได้ดีขึ้นทุกๆทัวร์นาเมนต์เลยพี่กวางเป็นคนที่ผมเคยนั่งเล่นโต๊ะด้วย 2-3 ครั้งก็รู้สึกว่าเขามีความอดทนในการเล่นมากคือแบบว่าเวลาโดนอะไรอย่างงี้ก็ค่อนข้างจะคุมสติไม่ค่อยทิ้วไม่ค่อยอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะคัดเลือกไพ่เป็นอย่างดีไม่ค่อยเห็นเขาแบบมีแฮนด์หลุดเท่าไหร่ครับส่วนมากจะแบบค่อนข้างจะตาม strategy ค่อนข้างคัดเลือกไพ่เป็นอย่างดีแล้วก็คิดว่านี่ก็เป็นรางวัลของพี่กวางแล้วครับยินดีกับพี่กวางด้วยครับ
อันนี้ก็ฝากทิ้งท้ายไว้สำหรับทีมสตาร์แล้วกันนะครับตอนนี้ทีมสตาร์เรามี3ถ้วยสิงโตแล้วด้วยกันนะครับผมก็มีพี่ท็อปแท็บนำทีมไปก่อนนะครับตามด้วยน้องฝนนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยกวางนะครับส่วนคนที่เหลือนะครับถ้าคุณจะมัวแต่อยู่ที่บ้านเนี่ยถ้วยมันจะไม่งอกออกมาเองนะครับคุณต้องออกมาแข่งนะครับเป็นกำลังใจแล้วกันขอให้ได้แชมป์ตามกันมาทุกคนให้ทุกคนได้ถ้วยกลับบ้านกันไปแล้วกันนะครับเป้าหมายในปีนี้อ่ะพี่ก็กะว่าจะพยายามไปให้ได้ทุกการจัดแข่งขันน่ะแล้วก็จะไปเอาสัก ITM หนึ่งแชมป์อ่ะใครก็อยากได้แต่มันก็ยากแหละมันยากจริงๆที่3นี่ก็ยากแล้วแต่ก็แชมป์เอาไปว่าอ่ะเป้าหมายไกลๆคือแชมป์ละกันแต่ว่าเป้าหมายใกล้ๆก็คือขอเป็น ITM ทุกครั้งสำหรับฝนครั้งนี้เนี่ยยังไม่เจอสิ่งที่ตั้งไว้ก็คือยังเป้าหมายยังห่างไกลนะคะสำหรับทัวร์นี้แต่ว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้เยอะมากๆเลยก็คือเจอแฮนด์เจอแอคชั่นหลายๆอย่างที่ฝนแบบไม่เคยเจอดำเนินการเป้าหมายนั้นได้อย่าง 100% เลยการเล่นโป๊กเกอร์ให้มีความสุขนะครับขอได้ทุกแชมป์ที่สนามที่ไปครับรายการอะไรก็ได้ครับอยากได้ถ้วยอยากได้ถ้วยไปประดับที่คาเฟ่ให้ทุกคนที่ไปคาเฟ่ได้ชมกันแผนการต่อไปหวาดก็อยากจะได้ลองสัมผัสสิงโตดูสักครั้งหนึ่งเพราะว่านี่เป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดเท่าที่หวานเคยเล่นมาแล้วหวานเคยจบที่8 2 ครั้งที่6 ครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็มาครั้งนี้ได้ที่2ก็ถือว่าพอใจในผลงานของตัวเองครั้งนี้มากแล้วเป็นอะไรไม่รู้ชอบเข้า Final Table แล้วก็ได้ตำแหน่งดีๆนะคะในวันสุดท้ายก่อนกลับทุกครั้งเลยค่ะนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเคยมาฟิลิปปินส์แล้วก็รู้สึกว่าคือแต่เรายังไม่ได้ไปเที่ยวเท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าอยู่ในบรรยากาศในโป๊กเกอร์รูมผมว่าโอเคนะครับเพราะว่าห้องมันค่อนข้างใหญ่มากห้องมันเพดานก็สูงมากด้วยห้องมันกว้างใหญ่แล้วก็ไม่แอดนะครับมีที่เดินมีที่อะไรคนก็แบบไม่ได้แบบเล่นแบบหลังชนกันอะไรขนาดนั้นผมคิดว่ามันโล่งโปร่งสบายดีฮะสบายสนุกสนานครับน่ารักมากครั้งที่แล้วยังไม่เคยเห็นน้องคนนี้ใช่ไหมน้องคนนี้ก็มาอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรามารู้จักคนไทยมากขึ้นคือคนไทยเริ่มมาทัวร์ต่างประเทศนี้มากขึ้นก็ผมว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สุดคือคนไทยควรจะได้เล่นทัวร์นาเมนต์ในบ้านของเราเองอะแต่ปรากฏว่าบ้านเราก็ไปมองเป็นการพนันเป็นอะไรต่างทำให้นักกีฬาไทยต้องออกมาซึ่งจริงๆรัฐบาลจะสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์นะผมว่าตอนนี้คนไทยเก่งเยอะมากๆถ้ามันเป็นดวงซะหมดทำไมดวงถึงเลือกแต่พี่ปุณณัฐทำไมดวงถึงเลือกแต่พี่เต้นพี่ทีพี่เต้ทำไมดวงถึงเลือกแต่คนกลุ่มนี้ล่ะจริงๆมันสกิลเพย์สำคัญกว่าครับผมถ้าใครที่ติดตามนะครับแล้วก็สนใจแต่ว่าขอให้เรียนแบบอย่างถูกต้องนะหมายความว่าเรียนรู้ไม่คิดว่าเป็นการพนันไม่คิดว่ามันเล่นเพื่อเสี่ยงโชคนะมาเล่นเพื่อใช้หัวคิดเพื่อฝึกสมองแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าก็คงจะไปคนไทยคงจะไปกันหลายอีเวนต์เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นใครว่างก็มาแข่งร่วมกันก็ติดตามกันแล้วก็คงได้เจอกันเร็วๆนี้ครับนี่ก็คือ TNT Around the World ซีซั่นใหม่นะครับแล้วก็เป็นซีซั่น 2025 เริ่มต้นเปิดปีได้ดีมากๆผมมีกำลังใจสุดๆเลยบอกเลยว่าทริปนี้เรียกว่าน้ำจิ้มแบบวอร์มอัพนะคะใครที่ชื่นชอบในกีฬาโป๊กเกอร์นะครับก็มาช่วยสนับสนุนคอมมูนิตี้นี้นะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าเทียนตักก็จะสร้างผลงานดีๆมอบความรู้มอบความสนุกมอบอะไรหลายๆอย่างให้ทุกท่านแน่นอนนะครับผมนี่เป็น APT แรกนะฮะยังมีอีกหลาย APT นะครับแล้วก็เห็นว่าทั้งเทนตักทีมสตาร์หรือว่าคนไทยใหม่ๆก็ยังคงกวาดรางวัลได้รางวัลกันไม่หยุดไม่หย่อนนะฮะก็ฝากติดตามนะครับเทนตักทีมสตาร์แล้วก็ฝากติดตาม APT ด้วยฝากติดตามช่องเทนตักด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับจะมีคอนเทนต์ดีๆของพวกเรานะครับฝากกระจายให้ทีมงานด้วยนะครับผมฝากแชร์ฝากเยอะแยะไปหมดนะฮะฝากดูกันด้วยนะครับผมทั้งปีฮะคอนเทนต์แน่นๆจุใจแน่นอนครับและครั้งหน้าครับไทเปไต้หวันนี่เป็นไงใช่ไหมผมจำได้ไหมไต้หวันไทเปครับนี่พี่ปุณณัฐเนี่ยแชมป์ไต้หวัน 2023 ผมเนี่ยปีนี้เป็นของผมเพราะว่าเขามอบพลังให้ผมแล้วเจอกันครับไทเปไต้หวันครับ
you